จกให้เราแบบทำยังไงนะถ้ามีกระจกตั้งมันแปลกดีอันนี้สิคะที่เราใช้ในตัวของกระบะยังไงก็แล้วแต่อย่ายืดภูลังกาครับผมภูลังกาอยู่ในรถเดี๋ยวมาอเมริกาโน่ร้อนสั่งแล้วเหรอ